เรื่องที่ผมจะเล่านั้นเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในช่วงที่ผมเรียนอยู่ชั้นม. 5ของโรงเรียนในต่างจังหวัดแห่งหนึ่งช่วงนั้นเป็นช่วงที่ผมและเพื่อนๆทำกีฬาสีกันพวกเราเฝ้ารอช่วงเวลาที่จะได้เป็นคนจัดกีฬาสีมาตลอดเพราะห้องเราเป็นห้องที่ชอบทำกิจกรรมซึ่งสีที่เราอยากอยู่มากที่สุดก็คือสีแดงและปีนั้นพวกเราก็ได้อยู่สีแดงจริงๆเข้าสู่ช่วงเดือนพฤศจิกายนก็เป็นช่วงที่นักเรียนชั้นม. 5ทุกคนเริ่มวางแผนในการจัดกีฬาสีโดยกิจกรรมหลักๆที่ทุกสีหวังจะคว้าชัยชนะก็คือกิจกรรมเชียร์ลีดเดอร์และสแตนเชียร์ทุกๆสีจะทุ่มงบประมาณทั้งหมดในการเนรมิตโชว์สแตนเชียร์ให้ออกมาสมบูรณ์แบบที่สุดปีนั้นเราลงทุนจ้างรุ่นพี่ที่โรงเรียนมาเป็นโค้ชสอนเชียร์ลีดเดอร์และช่วยออกแบบสแตนเชียร์เพราะพี่คนนี้ทำให้โรงเรียนได้แชมป์มาไม่รู้กี่รุ่นต่อกี่รุ่นผมและเพื่อนๆคิดแล้วว่าถ้าอยากจะชนะมันก็ต้องทุ่มเทกันหน่อยซึ่งแม่แรงจัดกิจกรรมครั้งนี้ก็มีกันอยู่ไม่กี่คนเราแบ่งหน้าที่กันอย่างชัดเจนโดยให้แพรเป็นประธานสีในการควบคุมและจัดการเงินทั้งหมดไหมและพาเป็นคนดูแลเรื่องเชียร์ลีดเดอร์ส่วนผมและกระแตเป็นคนดูแลเรื่องสแตนเชียร์เพื่อนๆในห้องคนอื่นก็กระจายหน้าที่ตามที่ตัวเองถนัดบรรยากาศการจัดกีฬาสีของโรงเรียนเราเป็นไปอย่างคึกคักยิ่งใกล้วันความเข้มข้นก็ยิ่งเพิ่มขึ้นโดยเฉพาะกิจกรรมการแข่งขันสแตนเชียร์ที่โรงเรียนอื่นเป็นยังไงผมไม่รู้แต่ที่โรงเรียนผมแต่ละสีจริงจังกับเรื่องนี้มากโดยเฉพาะพวกผู้หญิงจะต้องหาที่ซ้อมลีดที่ไม่ค่อยมีคนมาเห็นซึ่งแต่ละสีก็จะได้อาคารที่มีที่โล่งตามมุมต่างๆของโรงเรียนซึ่งปีนั้นสีผมมีลีดทั้งหมด11คนเป็นเพื่อนๆรุ่นเดียวกัน10คนและมีรุ่นน้อง1คนมีอยู่วันหนึ่งพวกเราซ้อมลีดกันที่โรงเรียนจนถึงเวลาประมาณ6 โมงเย็นก็เลยชวนกันกลับไปที่บ้านสีซึ่งเป็นสถานที่รวมตัวของเพื่อนๆและรุ่นน้องในสีแดงซึ่งมาช่วยกันเตรียมอุปกรณ์ต่างๆที่ต้องใช้ในวันงานอาคารที่เราได้ใช้ในการซ้อมลีดค่อนข้างอยู่ห่างจากหน้าโรงเรียนพอสมควรและเวลาตอนนั้นก็ใกล้ค่ำเต็มทียิ่งหน้าหนาวแบบนี้ก็ยิ่งมืดไวพวกเราเลยรอกลับบ้านพร้อมกันระหว่างเดินกลับพวกเราก็จะมีโอกาสเดินผ่านอาคารที่สีอื่นๆใช้ซ้อมลีดจนมาถึงอาคารศิลปะซึ่งเป็นอาคารเก่าแก่ของโรงเรียนเพราะเป็นอาคารที่สร้างขึ้นในสมัยแรกๆโดยตัวอาคารนี้จะไม่ค่อยมีใครเดินผ่านบ่อยนักตอนที่เดินมาถึงตรงนี้อยู่ๆกระแตก็หยุดเดินและหันไปทางอาคารศิลปะหลังนั้นซึ่งขณะนั้นมีเพื่อนๆสีเขียวกำลังซ้อมลีดอยู่แต่เมื่อหันไปดูอีกทีทุกคนก็หยุดเต้นเหมือนกันไม่รู้อะไรดลใจให้พวกเราทั้งหมดหยุดมองหน้ากันแบบงงๆกระแตก็หันมาพูดว่าอยู่ตรงนี้กันแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวกูมาแล้วกระแตก็รีบเดินมุ่งหน้าไปที่อาคารนั้นพวกเราไม่รู้จะทำยังไงคนที่ได้สติคนแรกคือไหมจึงรีบวิ่งตามกระแตไปแต่ยังไม่ทันที่ไหมจะไปถึงตัวกระแตอยู่ๆกระแตก็พูดขึ้นมาว่าพวกมึงหยุดเต้นกันทำไมตอนนั้นผมกับเพื่อนคนอื่นเดินมาสมทบแล้วทุกคนที่อยู่ตรงนั้นตกอยู่ในอาการมึนงงเพราะอยู่ๆท่าทางที่ร่าเริงของกระแตก็เปลี่ยนไปเพื่อนๆสีเขียวที่กำลังซ้อมลีดอยู่ต่างก็ทำหน้านิ่งบ้างก็ทำหน้าไม่ถูกบางคนก็หลบสายตาแต่ก็ไม่มีใครพูดอะไรนาทีนั้นผมได้ยินแค่เสียงลมพัดผ่านหูแว่วไปอย่างแผ่วเบาลมเย็นๆทำให้ผมอยากออกไปจากตรงนั้นอยู่เหมือนกันแต่ยังไม่ทันจะชวนกลับกระแตก็พูดขึ้นอีกว่าพวกมึงคิดว่ากูจะก๊อปท่าสีมึงเหรอท่าที่พวกมึงเต้นสีพวกกูไม่มีหรอก
สีกูเต้นดีกว่านี้เยอะไม่จำเป็นต้องก๊อปท่าใครจำไว้ผมและเพื่อนๆหันมามองหน้ากันแบบงงๆนี่คือเหตุผลที่ทำให้กระแตเดินมาตรงนี้ไปพวกมึงกลับกันเถอะมึงรีบเดินมาเพราะเรื่องแค่นี้อะนะเป็นบ้าเปล่าวะกูก็นึกว่ามึงเห็นอะไรไหมเป็นคนแรกที่เริ่มบ่นออกมาสิก็ตอนเราเดินผ่านพวกมันหยุดเต้นทำไมล่ะกระแตพูดอย่างไม่สนใจและเดินนำหน้ากลับบ้านไปหลังจากเหตุการณ์วันนั้นที่กระแตได้ไปสร้างเรื่องเอาไว้ก็ต้องเดือดร้อนมาถึงผมเพื่อหาสถานที่ซ้อมลีดให้ใหม่เพราะเพื่อนๆคนอื่นไม่กล้าที่จะเข้าไปซ้อมในโรงเรียนแล้วส่วนกระแตก็ไม่รู้สึกอะไรกลับบอกว่าดีซะอีกที่เราจะได้หาที่ซ้อมไกลๆคนอื่นจะได้ไม่มาแอบดูท่าลีดสีเราผมกับพาจึงอาสาไปดูสถานที่อื่นๆที่จะกว้างพอเพื่อให้เราได้ซ้อมลีดสุดท้ายก็มาได้ที่วิทยาลัยเกษตรเลยจากโรงเรียนมาไม่ไกลนักซึ่งเป็นวิทยาลัยที่พ่อผมเป็นรองผู้อำนวยการอยู่การขอเข้ามาใช้สถานที่ช่วงเย็นจึงไม่ได้ยากอะไรอาคารที่พอจะมีลานกว้างและมีปลั๊กต่อไฟก็คงจะเป็นโรงอาหารเก่าซึ่งอยู่ไม่ไกลจากหน้าโรงเรียนโรงอาหารเก่าเป็นตัวอาคารที่ไม่ใหญ่มากมีประตูเหล็กเลื่อนสำหรับเปิดปิดอาคารสร้างขึ้นแบบมิดชิดด้านในยังคงเหลือโต๊ะกินข้าวอยู่ 5-6 โต๊ะด้านหน้าอาคารมีลานปูนกว้างพอที่จะให้พวกเราซ้อมลีดกันได้รอบๆอาคารรายล้อมไปด้วยต้นสนและต้นไม้ขนาดใหญ่อีกหลายต้นด้านหน้าจะเป็นถนนภายในวิทยาลัยและมีต้นไม้ที่มีชิงช้าผูกไว้อยู่1 ต้นซึ่งมีอายุนานพอสมควรและเย็นนี้พวกเราก็ตัดสินใจย้ายคณะลีดมาซ้อมกันอยู่ที่นี่ซึ่งวันนี้พี่นิวตี้ที่สอนลีดจะเข้ามาซ้อมให้ด้วยการซ้อมลีดที่มีพี่มาคุมมันไม่ได้ผ่านไปง่ายๆเลยวันนี้พี่นิวตี้ซ้อมเราหนักมากจนเวลาเลยมาถึง1 ทุ่มพอท่าที่ซ้อมเริ่มเข้าที่พี่นิวตี้จึงเริ่มเปิดซาวด์เพื่อลองจังหวะแพรเป็นคนเดียวที่ว่างอยู่ตรงนั้นจึงโดนใช้ให้คอยเปิดเพลงแต่ปลั๊กเสียบลำโพงดันอยู่ข้างในอาคารพี่นิวเลยให้แพรลอดประตูบานเหล็กเข้าไปเสียบปลั๊กพอแทรกกลับออกมาซาวด์ก็เปิดไม่ติดเมื่อมองเข้าไปดูก็พบว่าปลั๊กหลุดพี่นิวตี้จึงให้แพรเข้าไปเสียบใหม่พอแพรเข้าไปเสียบแล้วออกมาปลั๊กก็หลุดอีกพี่นิวตี้เลยให้แพรเข้าไปเฝ้าปลั๊กไว้สักพักผมก็ได้ยินเสียงแพรตะโกนออกมาอย่างสั่นๆว่าออกไปได้หรือยังพี่นิวตี้แกคงรำคาญเลยให้แพรออกมาผมสังเกตเห็นตั้งแต่แพรออกมาว่าแพรก็ไม่คุยกับใครเลยนั่งหน้าซีดอยู่เงียบๆคนเดียวเวลาผ่านไปจนถึง2 ทุ่มพี่นิวตี้ให้พวกเราตั้งการ์ดเพื่อฝึกความแข็งแรงซึ่งเวลาตั้งการ์ดจะต้องยืนนิ่งมากแม้วันนั้นยุงจะชุมมากก็ตามคันแค่ไหนก็ห้ามเกาแต่ไหมก็เผลอเอาแขนลงมาเกาขาจนโดนพี่นิวตี้ดุไหมออกไปตั้งการ์ดใกล้ๆต้นสนเลยไปพี่นิวตี้ไล่ไหมออกไปจากวงและให้ไปยืนตั้งการ์ดคนเดียวใกล้ๆสวนต้นสนซึ่งตรงนั้นมันมืดมากเพราะแสงไฟจากตัวอาคารเข้าไปไม่ถึงเวลาผ่านไปพวกเราตั้งการ์ดจนแขนเริ่มล้าแล้วไหมก็ตะโกนจากที่ตัวเองยืนอยู่พี่นิวไหมขอเข้าไปได้ไหมไหมไม่ไหวแล้วไหมพูดเสียงสั่นๆเหมือนจะร้องไห้พี่นิวตี้คิดอยู่แป๊บหนึ่งและปล่อยให้ไหมกลับเข้ามาแล้วอยู่ๆไหมก็ร้องไห้พอใครถามว่าเป็นอะไรไหมก็พูดแต่ว่าไม่รู้แต่รู้สึกว่าใจสั่นมันเย็นวาบที่หลังตลอดเวลาจังหวะนั้นเองโอ๊ครุ่นน้องที่มาด้วยกันก่อนหน้านี้และออกไปคุยโทรศัพท์
ก็วิ่งกลับมาด้วยอาการหน้าตาตื่นเจ๊ผมว่าเรารีบกลับบ้านกันเถอะเมื่อกี้มีครูผู้หญิงมายืนมองด้วยท่าทางแกดูไม่ค่อยพอใจนะเห็นยืนมองอยู่นานแล้วผมเลยถามไปว่าเจอครูตรงไหนเนี่ยผมไปนั่งคุยโทรศัพท์ที่ชิงช้าข้างหน้าครูแกมาตอนไหนก็ไม่รู้กระแตเดินออกไปเพื่อจะขอใช้สถานที่แต่กลับมาด้วยท่าทางหงุดหงิดเพราะออกไปก็ไม่เจอครูผู้หญิงตามที่โอ๊คพูดถึงส่วนผมก็ได้แต่เงียบไม่รู้จะพูดอะไรเพราะเวลาที่ผมขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้านดึกๆก็จะต้องผ่านชิงช้าตรงต้นไม้นี้ประจำจึงได้แต่บอกให้ทุกคนพากันกลับไปรวมตัวกันที่บ้านสีระหว่างทางกลับบ้านสีก็ไม่มีใครพูดอะไรกันอีกเลยพอมาถึงบ้านสีโอ๊คก็เปิดประเด็นเป็นคนแรกเจ๊กระแตผมสาบานได้เลยว่าไม่ได้แต่งเรื่องผมเห็นครูผู้หญิงมายืนดูพวกเราซ้อมจริงๆผมนั่งฟังอย่างเงียบๆแล้วแพรก็พูดขึ้นมาเชื่อน้องเหอะมึงเพราะตอนที่กูเข้าไปเสียบปลั๊กไฟกูว่ากูเสียบแน่นแล้วพอออกมาปลั๊กก็หลุดอยู่หลายครั้งจนสุดท้ายแพรเล่าไปถึงตรงนี้ก็เงียบไปเป็นอะไรอีแพรเล่าต่อสิกูเห็นครูผู้หญิงยืนจ้องอยู่จ้องกูตาเขม็งเหมือนอยากจะบอกให้กูออกไปหลังจากแพรพูดจบทั้งวงก็เงียบกริบอีไหมแล้วตอนที่พี่นิวไล่มึงไปตั้งการ์ดคนเดียวมึงร้องไห้ทำไมวะกูก็ไม่รู้เป็นอะไรวะแต่กูรู้สึกว่ามีคนจ้องกูเหมือนมีคนมองตลอดเวลาเหมือนมีอะไรมากดดันแล้วหลังกูก็รู้สึกเย็นวาบตลอดจนตอนที่กูขอพี่นิวว่าไม่ไหวแล้วมันคือไม่ไหวจริงๆนะเว้ยผมไม่ทันได้หันไปดูไหมตอนนั้นเพราะหันไปไม่ได้ไหมดีแล้วที่มึงเดินออกมามึงรู้ไหมกูเห็นครูคนนั้นยืนอยู่หลังมึงตลอดเลยถ้ามึงไม่เดินออกมาตอนนั้นกูก็ไม่รู้จะเป็นยังไงวะทันทีที่แพรพูดจบทั้งวงก็กลับมาเงียบอีกครั้งมันเป็นความรู้สึกที่ไม่ใช่แค่คนคนเดียวรู้สึกว่ามันแปลกแต่ทุกคนรู้สึกเหมือนกันไปหมดรวมทั้งตัวผมด้วยผมไม่เคยบอกใครว่าทุกครั้งที่ผมขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้านดึกๆแล้วผ่านทางนั้นชิงช้าที่ต้นไม้ต้นนั้นผมก็เห็นครูผู้หญิงนั่งอยู่ตรงนั้นทุกๆวันผมเลยตัดสินใจเล่าให้เพื่อนๆฟังเมื่อคืนตอนที่พวกเราแยกย้ายกันกลับบ้านและตกลงกันว่าจะไม่ไปซ้อมลีดที่นั่นอีกผมขี่รถกลับผ่านทางเดิมที่ต้องผ่านก็คือตรงชิงช้าต้นไม้ต้นนั้นผมใจหวิวยังบอกไม่ถูกกลัวจะเจอกับครูผู้หญิงคนนั้นอีกยิ่งเข้าใกล้ผมก็ยิ่งรู้สึกหวั่นใจพยายามตั้งสติไม่หันไปมองแต่ก็อดไม่ได้ผมเผลอมองไปที่ชิงช้าและก็เจอครูผู้หญิงคนนั้นจริงๆผมรีบบิดรถเร่งความเร็วมองไปที่กระจกข้างก็ยังเห็นแกยืนอยู่ผมขนลุกไปทั้งตัวถึงบ้านก็รีบเข้าห้องนอนสวดมนต์คลุมโปงทันทีวันต่อมาผมและเพื่อนๆตัดสินใจย้ายมาซ้อมที่ดาดฟ้าบ้านสีแทนซึ่งในช่วงเย็นพวกเราก็นัดซ้อมกันตามปกติวันนี้ไม่มีเรื่องราวอะไรที่น่าตื่นเต้นเหมือนเมื่อวานจนกระทั่งน้องโอ๊คกลับมาถึงที่บ้านสีและเล่าเรื่องบางอย่างให้พวกเราฟังแม่ผมบอกว่าเมื่อ40 ปีก่อนมีอาจารย์ที่วิทยาลัยเกษตรจะแต่งงานกันเขาตกลงกันว่าจะจัดงานในอาคารที่วิทยาลัยเอาง่ายๆก็โรงอาหารที่พวกเราเข้าไปซ้อมลีดกันนั่นแหละพี่เช้าวันก่อนแต่งงานอาจารย์ผู้ชายที่เป็นเจ้าบ่าวออกมาตลาดเพื่อซื้อของเตรียมงานแต่งแต่ดันเกิดอุบัติเหตุ
อาจารย์ผู้ชายแกโดนรถ10 ล้อชนเสียชีวิตคาที่ชาวบ้านในตลาดที่ไปดูศพก็พูดกันว่าโชคดีที่เจ้าสาวไม่ได้มาด้วยไม่งั้นคงไม่รอดแน่ๆอ้าวแล้วถ้าเจ้าสาวไม่ได้ไปด้วยแปลว่าอาจารย์ผู้หญิงก็ยังไม่ตายนะสิแล้วผู้หญิงคนนั้นเป็นใครกันผมถามขึ้นด้วยความสงสัยแม่ผมบอกว่าพออาจารย์ผู้หญิงรู้ข่าวแกก็ตกใจจนเป็นลมสลบไปเลยแล้ววันนั้นก็ไม่มีใครเห็นอาจารย์ผู้หญิงที่โรงพยาบาลด้วยคิดว่าแกคงทำใจไม่ได้เรื่องงานศพญาติอาจารย์ผู้ชายก็เป็นคนจัดการทั้งหมดไม่เห็นแม้แต่เงาของอาจารย์ผู้หญิงโผล่มาเลยแล้วช่วงนั้นก็เป็นช่วงปิดเทอมพอดีไม่ค่อยได้มีใครเข้าไปที่วิทยาลัยหรอกแต่พอพันโลงแกแวะเข้าไปเท่านั้นแหละก็เจอกับอาจารย์ผู้หญิงแกผูกคอตายอยู่หลังประตูบานเหล็กในอาคารที่เขาจะจัดงานกันนั่นแหละพี่